วัสดีท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหน่อยวิขยะในคลิปนี้เป็นแกลลอนนมนะครับผมเป็นแกลลอนนมเมจิ2 ลิตรนะครับใช้บรรจุนมนะครับหลังจากที่เราดื่มกันหมดแล้วทีนี้จะนำตัวแกลลอนกลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับผมนี่ครับติดตามกันมาครับจากแกลลอนพลาสติกครับแกลลอน2 ลิตร